สวัสดีครับพบกับพี่เจมส์อีกครั้งหนึ่งกับช่อง DevOps Skill เดี๋ยววันนี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องของ Kubernetes บน Google Cloud Platform เพียงแค่การคลิกเมาส์ไม่กี่คลิกคุณก็จะมี Kubernetes Cluster เอาไว้ใช้งานได้ Kubernetes ของ Google Cloud Platform เนี่ยเราจะเรียกย่อๆว่า GKE นั้นเดี๋ยวถัดไปผมจะเรียกสั้นๆว่า GKE นะครับเรามาเริ่มกันเลยครับมาที่เมนูตรงนี้นะครับ Kubernetes Engine Cluster นะครับให้เลือก Create ก็จะขึ้นเป็นหน้าวิสาหขึ้นมาเดี๋ยวเราจะเลือกการ deploy Kubernetes Cluster เนี่ยเป็นแบบที่เป็น Autopilot คือแค่สร้างขึ้นมาและเดี๋ยว Google Cloud จะเป็นคนดูแลเองในเรื่องของการทำ Node Scaling ก่อนหน้านี้ที่จะมี Kubernetes ที่เป็น Autopilot Cluster เนี่ยเราจะใช้เป็นที่เป็นแบบ Standard Cluster แบบนี้นะครับโดยที่เราจะสามารถกำหนดได้ว่าจะใช้ Worker Node กี่ตัวนะครับจะใช้สเปคของ Worker Node เป็นเท่าไหร่มีการทำ Node Pool กี่ Pool อะไรแบบนี้เราสามารถกำหนดเองได้มากกว่าแต่ว่าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเข้ามาอยากจะศึกษา Kubernetes แล้วไม่รู้จะไปสร้างคลัสเตอร์ที่ไหนยังไงเนี่ยแล้วมาลองใช้บนคลาวด์เนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้เป็น Auto Pilot นะครับจากนั้นเราระบุชื่อนะครับว่าเราจะให้ชื่อคลัสเตอร์ชื่ออะไร DevOps skill demo นะครับคลัสเตอร์ชื่อนี้ผมจะวางไว้ที่ region ที่ US Central นะครับเราใช้ที่ค่า default ไปแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงเราอาจจะต้องวางไว้ใน region ที่อยู่ใกล้กับผู้ที่เข้ามาใช้บริการแอปพลิเคชันของเรานะครับ next network ก็ใช้ default ไปนะครับใช้ค่า default ไปให้หมดเป็น public cluster นะครับ next ตรงนี้เลือก default ไปเช่นกันนะครับ next review นะครับก็จะโชว์ก่อนที่เราจะทำการ create ก็จะโชว์มาว่าเราได้ config อะไรไปบ้างกด create ตอนนี้ก็กำลังสร้างอยู่อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับประมาณสัก10 นาทีไม่น่าจะเกินนี้นะครับเดี๋ยวเรารอไปเรื่อยๆนะครับจะเห็นว่าเสร็จแล้วเอาละทีนี้เราได้ GKE มา1 cluster แล้วจากนั้นเราจะต่อเข้าไปใช้งานมันยังไงเอาแบบเบสิกเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าการที่จะใช้คำสั่ง kubectl เนี่ยเข้าไปเพื่อจัดการตัวคลัสเตอร์เนี่ยทำยังไงวิธีที่ผมชอบใช้เลยก็คือใช้ Cloud Shell นะครับทำผ่าน Cloud Shell เราจะคลิกตรงนี้มันจะป๊อปอัพวินโดว์ขึ้นมานะครับเปิดไปอีก1 แท็บปิดตรงนี้ไปใช้ตรงนี้แทนมาแล้วตรงนี้จะเป็น Cloud Shell ที่ Google เนี่ยเตรียมไว้ให้เราใช้จากนั้นให้คลิกตรงนี้เลือก Connect ครับกดตรงนี้มันจะเป็นคอมมานด์ที่เอาไว้ให้เราเนี่ยสามารถใช้งาน kubectl ได้มันจะทำการสร้าง configuration file หรือพูดง่ายๆคือ kube config file ให้เรานะครับเพื่อที่จะบอกว่าจะต่อไปที่คลัสเตอร์ยังไง copy มาจากนั้นมาที่ Cloud Shell ของเราแปะลงไปauthorize สามารถเข้าไปใช้งานได้แล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องดูด้วยว่าเรามี permission หรือเปล่าแต่ว่าพอดีผมเป็น owner ของโปรเจกต์นี้ก็เลยไม่ติดอะไรในเรื่องการใช้งานตัว GKE ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมา kube l node คำสั่งแรกที่เราจะลองดูกันมันจะสร้าง worker node ให้เรานะครับมี2 worker node แต่ตัวที่เป็น master node เนี่ยเราจะไม่เห็นมันอยู่ในส่วนของ control plane ที่จัดการโดยตัว Google Cloud เองนะครับ Google Cloud เนี่ยจะทำการ manage จำนวนโหนดแล้วก็ขนาด vCPU memory ให้เราอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปสนใจตรงนี้เพราะว่าเราเลือกให้เป็นแบบ Auto Pilot นี่คือความแตกต่างระหว่าง Auto Pilot กับแบบ Classic Mode แบบที่เป็น Standard แบบเก่า
นะครับเราลองมาดูคำสั่งเช่น get namespace แบบนี้นะครับหรือจะ get port จริงๆแล้วเดี๋ยวเราจะต้องทำการติดตั้งแอปพลิเคชันต่างๆของเราที่เราต้องการแต่ว่าเราจะว่ากันด้วยแค่เรื่องสร้าง GKE ขึ้นมาเท่านั้นส่วนเรื่องการ deploy แอปพลิเคชันลงไปบน GKE นี้เดี๋ยวเราว่ากันในเนื้อหาถัดไปเอาละครับอันนี้คือการทำผ่าน Cloud Shell แล้วคำถามคือว่าถ้าเราต้องการจะทำที่เครื่องของเราล่ะบน local environment ของเราบนโน้ตบุ๊กของเราเองเช่นอย่างผมมี Terminal ตัวนี้อยู่นะครับวิธีใช้คำสั่งแบบเดียวกันก็ได้ที่เราทำก่อนหน้าก็คือใช้คำสั่งนี้ connect นี่นะครับแบบเดียวกันเราลองดูกันก่อนนะครับอันนี้ผมรันบน Windows นั้น G-Cloud ของผมเนี่ยก็จะเป็น .cmd นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้เหมือนกันไหมได้แต่ว่าอันเนี้ยจะบอกว่าผมได้ออเทนมาก่อนหน้านั้นแล้วเดี๋ยวผมจะยกเลิกการออเทนก่อนนะครับเดี๋ยวจะยกเลิกตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะรันคอมมานด์ทีหนึ่งตัวนี้ผมจะรันคอมมานด์ gcloud container cluster นะครับเนื่องจากผมรันอยู่บน Windows gcloud ผมเลยเป็น gcloud.cmd แบบนี้นะครับมันบอกว่า error ไม่มี permission นั่นหมายความว่าเราจะต้องทำการ authent ก่อนนะครับวิธีการ authent ก็คือมันอยู่บนเครื่อง local ของผมจะ authent ในนามของตัวผมเองนะครับไม่ได้เป็นในนามของ service account gcloud.cmd นะครับ login มันก็จะทำการ pop up ขึ้นมานะครับเรามีเซสชันของอีเมลของเราค้างอยู่นะครับแล้วก็authorize ให้ไปจากนั้นเสร็จแล้วแสดงว่าเราออเทนเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วกลับมาหน้านี้เราจะสามารถใช้คำสั่งนี้ได้แล้วนะครับเราลองมาดูคูป get node กันนะครับขึ้นมาแล้วเหมือนกันเหมือนกับที่เราใช้เรียกดูอยู่บน Cloud Shell นะครับเปรียบเทียบกันระหว่างทำใน Terminal ที่เป็นอยู่บนเครื่อง local ของผมเองเนี่ยกับบน Cloud Shell เนี่ยผมชอบที่จะทำอยู่บน Cloud Shell มากกว่าเพราะว่ามันง่ายก็คือไม่ต้องมานั่งออเทนอะไรแล้วเพราะว่าตอนที่เราเข้า Cloud Shell เนี่ยมันออเทนในนามของตัวเราเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้เราเรียกใช้คำสั่งต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าแล้วนอกจากการใช้คำสั่ง kubectl เข้าไปทำจัดการโน่นนั่นนี่บน GKE cluster ของเราแล้วเนี่ยเราทำอะไรต่อได้อีกเช่นการ monitoring ต่างๆนะครับตัว GKE เองเนี่ยก็ให้ tool มามี component ต่างๆที่เราสามารถเอามาใช้ในการ monitor cluster ของเราอย่าลืมว่า cluster ของเราสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยสร้างได้สำเร็จมันไม่ได้จบแค่ day 1วันที่เราสร้างขึ้นมาแต่เรายังต้องคิดถึง day 2ก็คือว่าเราจะ monitor มันยังไงจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้ CPU memory ของแต่ละแอปที่เรา deploy ขึ้นไปบน GKE ของเรานั้นเนี่ยมีเหลือเยอะมากน้อยแค่ไหนแอป crash หรือไม่จะดูล็อกของแอปพลิเคชันอย่างไรจะต่างกับงานที่อยู่บน on-prem เวลาเราสร้าง Kubernetes cluster ขึ้นมาเองเนี่ยเราจะต้องลงพวกเซอร์วิสต่างๆที่ใช้ในการ monitoring ใช้ในการดูล็อกต่างๆมันทำให้ความยุ่งยากเนี่ยมันต่างกันเยอะบนคลาวด์จะง่ายกว่าเดี๋ยวเรามา walk through กันแต่ละเมนูว่ามันมีอะไรคร่าวๆนะครับ workload ก็คือพวก daemon set stateful set deployment แบบนี้เราเรียกรวมๆกันว่า workload นะครับก็จะอยู่ตรงนี้ลองคลิกเข้าไปดูกันว่าเราพอดูอะไรต่อได้อีก
ใช่ไหมครับเราก็จะเห็นว่ามี CPU เท่าไหร่ Memory เท่าไหร่แบบนี้มีอีเวนต์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับหรือสามารถดูล็อกได้แบบนี้ที่มันพ่นออกมานะครับคือเราจะดู manifest ก็คือ YAML ที่ใช้ในการ deploy มันแบบนี้จะมาดูในเชิงของ Service กับ Ingress ที่ route traffic เข้ามานะครับแล้วก็ดูว่ามีอะไรได้บ้างแบบนี้แบบนี้นะครับหรือจะเป็นพวกแอปพลิเคชันอะไรแบบนี้อันนี้จะไม่ลงดีเทลในหัวข้อนี้ Secret Config Map ก็สามารถแยกมาดูได้ตรงนี้นะครับ Storage ว่ามี Storage อะไรมี Storage Class อะไรบ้าง Storage ก็อย่างเช่นพวก PV Persistent Volume ต่างๆมีการ allocate ไว้เท่าไหร่อะไรยังไงสามารถดูได้จากตรงนี้บางทีเนี่ยเราอาจจะใช้คำสั่ง kubectl get pvc ดูก็ได้นะครับอย่างเช่นดู storage class เราลองใช้คำสั่งแบบนี้นะครับเหมือนกันนะครับบางคนที่ชอบที่จะใช้ command line เราก็จะใช้แบบนี้กันบางคนที่รู้สึกว่าสะดวกที่จะใช้เป็น user interface นะครับแบบนี้เราก็จะมาตรงนี้กันเรามาดู persistent volume claim ดู PVC กันนะครับดูซิว่ามีไหมเราก็ลองดูเราจะเห็นว่า GK cluster นี้ของเรายังไม่ได้ทำการสร้าง persistent volume claim อะไรเลยครับประเด็นคือจะบอกว่าดูได้ทั้งบน Cloud Shell ใช้คำสั่ง kubectl หรือจะดูจากตรงนี้ก็ได้ขึ้นอยู่ความถนัดของแต่ละคนนะครับส่วน Object Browser เนี่ยก็จะเป็นเอาไว้ดูว่าเรามี API Group อะไรบ้างมีคายแบบไหนภายใต้แต่ละ API Group แบบนี้นะครับตรงนี้อาจจะเป็น Advanced หน่อยนึงแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ใช้แต่มีประโยชน์นะครับอันนี้จะเป็น Migrate to Container ผมอาจจะไม่ได้ลงดีเทลตรงนี้Backup ตรงนี้จะมีประโยชน์มากในกรณีที่ว่าเรามีคลัสเตอร์ขึ้นมาเนี่ยแล้วเราต้องการที่จะ Backup นะครับผมยังไม่ได้ enable มันเราสามารถ enable มันได้เดี๋ยวผมจะทำเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์สำหรับว่ากันด้วยเรื่องของ GKE Backup อีกทีหนึ่งนะครับแต่ให้รู้ว่ามันสะดวกมากเลยในการที่เราจะ Backup พวกของต่างๆที่เรา deploy อยู่บนGKE Cluster เนี่ยถัดมานะครับมาที่ Security Posture คือจะเป็นตัววัดว่าตอนนี้คลัสเตอร์ของเราเนี่ยมีคอนเซิร์นอะไรบ้างไหมที่เกี่ยวกับพวก Security จะทำการหาเซอร์วิสตัวนี้จะทำการหาออกมาให้เราแล้วก็จะแจกแจงออกมาให้เรามาเป็นคนผู้ช่วยรีวิวคลัสเตอร์ของเรานะครับจะเหมาะมากในกรณีที่ว่าเราจำเป็นที่จะต้อง Certify อะไรบางอย่างทางด้าน Security เราสามารถเอาตัวนี้มาเป็นตัวช่วยได้เอาละครับก็พอสังเขปกับKubernetes ของ Google Cloud Platform ที่ชื่อว่า GKE นะครับก็ใช้ Auto Pilot Mode จะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อให้ทีมงานของเรามีกำลังใจในการนำเสนอคอนเทนต์ที่มีคุณภาพเช่นนี้เรื่อยๆขอบคุณมากครับ